วัสดีค่ะ Easy Food by ชยาค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำมัฟฟินช็อกโกแลตค่ะมัฟฟินช็อกโกแลตสูตรง่ายๆแต่ได้รสชาติที่อร่อยมากเลยนะคะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเริ่มเตรียมของแห้งก่อนค่ะมีแป้งเค้กค่ะผงโกโก้ค่ะผงฟูและเบกกิ้งโซดาค่ะใส่ส่วนผสมของแห้งครบแล้วก็ให้ร่อนรวมกันค่ะแล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะจากนั้นมาเตรียมส่วนของเหลวค่ะมีไข่ไก่เบอร์2 ฟองค่ะน้ำตาลทรายและเกลือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันแล้วจากนั้นเราก็จะใส่นมสดค่ะตามด้วยน้ำมันพืชค่ะและโยเกิร์ตค่ะใส่กลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมของเหลวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับส่วนของแห้งค่ะคนแป้งให้เข้ากันนะคะทำเป็นหลุมตรงกลางแล้วก็เทของเหลวใส่ลงไปค่ะพอเทหมดแล้วเราก็จะคนส่วนผสมของแห้งและของเหลวให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้180 กรัมนะคะไม่ต้องใส่หมดนะคะเราจะเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อตกแต่งหน้าด้านบนค่ะช็อกโกแลตที่ใช้เป็นช็อกโกแลต 57% นะคะชอบแบบเข้มข้นมากก็เลือกใช้ที่เปอร์เซ็นต์สูงนะคะถ้าชอบความเข้มข้นน้อยก็เลือกใช้ช็อกโกแลตที่เปอร์เซ็นต์ต่ำค่ะจากนั้นก็นำไปตักใส่ถ้วยค่ะเราจะใส่แต่ละถ้วยในปริมาณที่เกือบเต็มถ้วยนะคะใส่ให้ครบทุกถ้วยเลยค่ะพอใส่ครบทุกถ้วยแล้วเราก็จะวางช็อกโกแลตด้านบนตกแต่งด้านบนอีกครั้งค่ะตกแต่งในปริมาณที่เราชอบนะคะถ้าชอบช็อกโกแลตเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด13ถ้วยนะคะเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบค่ะเราจะอบ2 ครั้งนะคะใช้ไฟบนล่าง200 องศานาน6 นาทีนะคะแล้วก็ปรับเป็น170 องศาอีก10 นาทีค่ะค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ในพิมพ์แบบนี้ให้เย็นนะคะจะสังเกตว่าช็อกโกแลตที่เราตกแต่งด้านบนก็จะละลายเคลือบอยู่บนหน้าผิวเค้กนะคะค่ะอันนี้เค้กเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะเนื้อเค้กที่ได้ก็จะนุ่มนะคะมีความนุ่มข้างในก็จะฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะคะรสชาตินะคะก็คือจะไม่หวานมากแล้วก็ได้ความเข้มข้นสำหรับเรานะก็คือความเข้มข้นของช็อกโกแลตเนี่ยกำลังดีเลยค่ะแต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับน้ำตาลเอานะคะชอบความเข้มข้นของช็อกโกแลตมากก็ลองปรับที่เปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตดูนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับมัฟฟินช็อกโกแลตของเราทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ